นึกว่าใครไม่เอาหน้าฝนอย่างน้อยเราก็เคยรู้สึกดีๆกันมาก่อนนะไม่เคยได้ยินเหรอเป็นคู่กันในชีวิตไม่ได้ก็เป็นเพื่อนชีวิตกันแทนไงดีจะตายแกเคยทำให้ฉันรู้สึกดีด้วยเหรอดึ๊ดนี่ออกมาทำเสื้อขายแล้วเหรอบอกไปตั้งกี่ครั้งแล้วไม่เคยฟังแล้วนี่อะไรเพิ่งคิดได้ว่าแต่สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยไปโมมาเหรอเดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นกันดีกว่าค่ะได้ครับถึงว่านะสวยขึ้นผิดหูผิดตาที่แท้เธอก็ move on แล้วนี่เองยินดีที่รู้จักนะครับผมเป็นผัวเก่าฝนตัดใจจากผมได้สักทีนะนี่ช่วยกันขายเสื้อใช่ไหมไม่คิดจะตัดชุดคุมท้องบ้างเหรอพอดีเมียปัจจุบันของผมเนี่ยกำลังท้องเขาอายุน้อยนะครับเลยติดง่ายไม่ต้องรอนานคุณฝนครับเดี๋ยวนี้ก็จะมาเลือกผ้าไปตัดชุดให้เขาด้วยนะครับไม่รู้จะใช้สักกี่หลาดีพวกคุณชำนาญนี่ชุดคุมท้องเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ถ้าผ้าคุมศพเนี่ยก็ลองวัดดูนะครับไปเถอะครับอะไรของมึงมึงไม่ต้องมาทำท่าเหนือเลยก็กูบอกมึงแล้วไงว่าเรื่องที่กูเล่าให้มึงฟังมันเป็นเรื่องของเพื่อนกูไม่ใช่เรื่องของกูโอเคงั้นแปลว่าตอนนี้เพื่อนมึงกำลังเดือดร้อนมากๆเลยถูกไหมก็ดีวะก็มันมีปณิธานของมันว่ามันจะอยู่เป็นโสดตลอดแต่เพื่อนมึงไม่ติดกับการที่ผู้หญิงเขาเคยมีครอบครัวมาแล้วด้วยไม่ติดตอนนี้เขาไม่มีอะไรแล้วนี่แล้วก็ไม่ติดกับการที่เขากำลังตั้งตัวอยู่ไม่ติดอ่ะก็กูรวยอ่ะเพื่อนกูอ่ะโคตรรวยแล้วดูแลเขาได้ด้วยแต่คือผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกเพราะว่าเขาก็มีปณิธานเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องการจะพึ่งตัวเองงั้นกูว่าตอนนี้ปัญหาเนี่ยคือปณิธานของเพื่อนมึงล้วนเลยของมันนะก็ใช่อ่ะมันยากนะเว้ยที่จะแบบกลับคำพูดตัวเองอ่ะแล้วมึงรู้ไหมว่าอะไรยากกว่านั้นคือทุกคนอ่ะรู้ว่าความโสดมันดีมันมีอิสระไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องยึดติดกับใครแต่เมื่อไหร่ที่มึงเจอคนที่ใช่นั้นแหละเอาไม่อยู่หรอกมึงเคยรออะไรนานๆจนรู้สึกจะเป็นจะตายไหมอ๋อเหมือนรอการ์ตูนเล่มจบอะไรงี้ป่ะรอการ์ตูนเนี่ยมึงก็แค่อยากอ่านลงแดงหงุดหงิดแต่ถ้าเกิดไม่ได้เจอหน้าคนที่ชอบนะเว้ยมึงทำอะไรไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลยกูให้มึง10วันเท่านั้นแหละสุดท้ายมึงต้องตะเกียกตะกายไปเจอหน้าเขาให้ได้อยู่ดีอะ10วันนี่แสดงว่าถ้าเพื่อนกูเนี่ยผ่าน10วันนี้ไปได้มันรอดใช่ปะมั้งไม่รู้ดิกูไม่เคยลองเหมือนกันรู้ตัวทีไรก็รอจะได้ไปเจอเขาทุกทีอ่อนกูกลายเพื่อนกูไงเดี๋ยวมันลืมมันขี้ลืมอ่ะ